ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีใหญ่ก่อนแล้วก็ช่องอีสานบ้านก็เองพี่น้องผมก็ต้องแปลกใจครับที่พี่ที่น้องเห็นอยู่ในรอบหามือครับที่พี่น้องเห็นตะเวนบ่าวมีคือกันใส่มีคนเอาเราสมบ่อู้เอาใหญ่ทางนั้นแห้งถึงหลายบุงอยู่ทางไปบุงนี่ก่อนโอ้พี่น้องมือนี้สิพาพี่พาน้องมาบอกพี่ผวนเลี้ยงของเลี้ยงกระไดแดงจึงเคืองอยู่พี่น้องผมฮิพี่พวนพี่น้องเดี๋ยวตามคุณยายไปกันพี่น้องผมกับพี่หมอกของเฮานะครับนะอุ้ยเต็มเบิดเลยใหญ่อุ้ยเต็มน้องแฝกเลยพี่น้องน้ำไปเบื้องทางผีก้อนว่าสันพี่น้องโค้งเขาพูดแล้วโค้งมากน่ะเดี๋ยวเราไปหนีมามาพี่น้องแฝกพี่น้องผมน้ำเต็มอ้ายะเลยที่เดียวแต่ว่าเฮาก็สิว่ามาเอามือนี้ย่ายว่าฝนเศร้าตกถ้าปล่อยไว้อีก2-3 มื้อคนสิเอาเบิดว่าสันเลยฝ่าวมาว่าสันพี่น้องผมบ่พอเฮ็ดปวกนี่พ่อโอ้ยมีอยู่ย่ายนี่พี่น้องโว้ยหลายเติบอยู่ดอกเว้ยนี่พี่น้องแดงจึ้งครึ่งอยู่นี่พูดนะได้การอันไหนเฮิ่มเขาก็เอาไว้ก่อนคือจังหน่วยจังสีพี่น้องผมคือจังหน่วยจังสียังไม่อยากกินนี่พี่น้องผีพวนเนาะพี่น้องเนาะส่วนหน่วยดิบแบบนี้เฮาบ่เอาหน่วยสุกนี่ก็คือเอิ้นบักข้อมพี่น้องกินได้คือกันพี่น้องผมบักข้อมขี่กระต่ายเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยบ่ถึงเดี๋ยวให้คุณยายเพิ่นมาต่อยมันบ่สุกเบิดเด้นี่บ่ทันสุกคักเด้โอ้แต่ว่าบักความขี้กระต่ายหลายเนาะปีนี้เนาะดึงขาดเบิดว่ามันสิไอ้นี่ได้นี่มันสิโลนเด้เบิดเด้เอาได้แล้วพี่น้องผมเป็นจังไดพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเอาอีกอยู่โอ้ยเฮียซ้ำแตกเอาทง
อู้พี่ก็มีแดงเจื้องครึ่งเลยพี่น้องผมแดงเจื้องครึ่งเลยที่เดียวอีก2-3แสงแสงสุดท้ายอยู่ทางฝุ่นจังแดงดีครับนี่เด้ยายพี่นั่นล่ะน่ะเอาพี่น้องผมรุ่นน้ำกันเชียร์น้ำกันโอ้ยบักความขี่กระต่ายเพิ่นมาหลายแท้นี่ไง อ่านไปเรื่อยๆแล้วหัวเลย โอ้แตกแตกพี่น้องมันเฮิมอยู่ดีนี่นะ เพิ่มอยู่ โอ้เอาสง ว่าหักก็จังจังอ่ะว่ามัน เบิ้งพี่น้องผม เบิ้งเอาบักหลายเลยเอา เราเอามัด โอ้ขาดว่ะ ว่า โอ้ แรง เดี๋ยวเอาไหมเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเอาไหมอ้ายฮะเป็นจังไดพี่น้องผมบักผีปวนคือว่าบักนุ่มแมวของเฮานี่เองเนาะพี่น้องเนาะฝนเศร้าตกปุ๊บมาปั๊บโหลดได้พี่น้องครับท่านพ่ท่านไทยบ้านตัวโอ้ยล้วนซะเนาะโอ้ขาดอยู่ดิขาดอยู่ดิโอ้เป็นตะพอใด ว่าได้เสียงนี่พ่อเลยได้เสียงนี่พ่อเลยพี่น้องโอ้ยพุ่นไอ้นี่มันอยู่พุ่นลงมาก่อนใหญ่เอารุ่นพี่น้องลงได้บ่ได้เอาลงมาเฮ็ดเงียบซะก่อนเฮ็ดเงียบซะก่อนเบิ่งนี่มันมันสิเหียเด้นี่เอาใส่ตรงไว้ จะใส่แบบใดผมก็ได้ก็ปิดออกนี่ เออ เดี๋ยวนี่ก็ปิดออกเส้นสีนี่ก็จะคล้องเรามี จึกแล้วเนาะโอ้ยอันนี้ก็หลายเต็มทีบอยู่นี่หน่วยหนึ่งโลนมันจังแดงคักนี่แดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้องเอ้ยจับถุงเป็นปุ่มขึ้นเอาอะไรตัวนี่โอ้ยถุงคือพ้อยเทียนนี่ จักแล้วใบมาโหลดว่าเดี๋ยวเบิ่งนี่นะแป้งมันกินเป็นอยู่บ่เย็น ปุ่มเอาพ่อ เอา ไปเฮ็ดนิ่ม เอาบ่เอารวดเดี๋ยวผมสีอำลาพาจากพี่น้องก่อน
พี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านของเองเอ็กซิเดนขึ้นมาพี่น้องผมย้ายเราเสียสาวใหม่ผมไปคนขอครับพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาเกี้ยท่าทางที่พสุภาพที่บอกไปบ้ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อกับบักผีพวนแซงนี่ถ้าแม่นบ่มาเอาปุ๊บคนอื่นก็มาเอาพี่น้องบ่วยฝนเศร้าตกใหญ่แล้วก็มาเลยขั้นสันบ่ได้กินให้พี่น้องได้กินกันหรอกครับพี่น้องเนาะจับครับสมได้บาทพอการคลิปหน้าครับพี่น้องผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่สวัสดีครับเต้ยละหน่วยแดงๆพวกใหญ่บางหันเบิ้งน้องแฝกถ่วมดีกว่าพี่น้องเลย